เรือนไทยงามแท้คุณหารนะครับก็จะพามาดูบ้านอันนี้ผมติดตั้งอยู่ที่อำเภอเสรภูมินะครับผมจะพาขึ้นไปดูตัวบนบ้านนะครับไปบ้านของเราทำจากไม้เนื้อแข็งครับ3 ห้องนอน1 ห้องน้ำดูตัวบ้านนะครับบนบ้านบันไดไม้ประดู่พื้นบ้านไม้เต็งไม้แดงนี่เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องรับแขกว่าไฟเสร็จสับเรียบร้อยครับติดตั้งให้ลูกค้าห้องรับแขกตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับเป็นห้องนอนเรียบร้อยครับวันนี้จบงานวันนี้ครับมาติดตั้งได้4 วันนะครับเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตัวนี้จะเป็นห้องน้ำของเราตัวนี้ห้องน้ำใหญ่ครับ3 คูณ 2 เมตรครับห้องน้ำฝ้าเรียบร้อยบุกเสาด้วยไม้ประดู่นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ3 ห้องนอน1 ห้องโถง1 ห้องน้ำห้องนอนที่3ครับสวยเงาวางแวบเลยนะครับติดไฟเสร็จสับเรียบร้อยครับพร้อมขึ้นอยู่ครับบ้านของเราจะมีคุณภาพงานทุกอย่างงานทุกชิ้นงานพวกเราจะรับประกันให้หมดเลยครับไม่มีรั่วประตูตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนครับบานเลื่อนเข้าเลื่อนออกผนังข้างๆก็จะเป็นไม้ประดู่ครับผมลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเรือนไทยคุณหารนะครับเพจของเรือนไทยคุณหาร082-3751-335ตัวนี้ก็จะเป็นม่านนั่งครับม่านนั่งบนนั่งชมวิวโอ้ทุ่งนาลมเย็นสบายเลยนะอยู่ที่กลางทุ่งนาวันนี้วันนี้จะทำงานแล้วเสร็จวันนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ